วัสดีครับผมเอ็นนะครับเป็นเอนจิเนียร์จากราฟ้าเทคโนโลยีวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ Instant AP นะครับ Instant AP เนี่ยก็คือการที่เอา Aruba Network นะครับเป็น AP เอามาคุยกันตั้งแต่1ตัวขึ้นไปนะครับทำคลัสเตอร์แล้วเวลาที่เขาทำคลัสเตอร์กันเนี่ยสมมุติว่าอยู่ห่างกันนะครับประมาณ10 เมตร 20 เมตรแล้วเราเดินจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นเราเตอร์ตามบ้านนะครับก็จะเห็นชัดเลยว่าบางทีเราต้องเดินไปเราก็ต้องล็อกอินใหม่เพราะว่าสัญญาณมันเปลี่ยนตัวนะครับหรือว่าการที่เราอยู่ใกล้กับอีกตัวหนึ่งแต่ว่าไปเกาะกับตัวไกลกว่านะครับก็เป็นเรื่องของปัญหา AP ที่เขาไม่คุยกันนะครับทีนี้ Aruba เนี่ยเขาออก AP มาหลายรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่ AP 1xx 2xx 3xx นะครับจนตอนนี้เนี่ยมีถึง AP 5 แล้วนะครับทีนี้มาดูความแตกต่างกันนะครับเริ่มจากตัวแรกก่อนเป็น AP 215นะครับตัวนี้สามารถทำ Instant ได้นะครับก็จะเป็น AP รุ่นที่เป็น AC ก่อนนะครับทีนี้ตัวต่อมานะครับที่เอามาให้ดูก็คือจะเป็น AP 315นะครับตัวนี้จะเป็น AC Wave 2 ละ Wave 2 เขาก็จะมีความเร็วที่มากกว่า AC นะครับตัวต่อมาเป็น AP 303นะครับตัวนี้เป็น AC Wave 2 เหมือนกันแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือเขาออกมาหลังจากที่ Aruba เนี่ยเขาทำเป็น firmware เวอร์ชัน8แล้วตัวนี้ก็จะรองรับเป็นเวอร์ชัน8ด้วยนะครับแล้วก็ความเก่งของเขาอย่างนึงก็คือเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ที่เขาเริ่มเอา power เข้าครั้งแรกเลยว่าเขาจะเป็น instant หรือจะเป็น AP นะครับไม่ต้อง convert เหมือนรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้ถ้าเขาไม่คุยกับ controller เขาจะทำตัวเป็น instant ทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเขามีคอนโทรลเลอร์ที่จะไปคุยด้วยแล้วเขาสามารถเชื่อมต่อไปถึงคอนโทรลเลอร์ได้เขาจะทำตัวเป็น Campus AP ทันทีนะครับครับต่อมาก็มาดูข้างหลังของ Access Point กันบ้างนะครับก็คือข้างหลังเนี้ยมันจะมีตัวพอร์ตคอนโซลอยู่นะครับใช้ทำอะไรก็คือใช้สำหรับเวลาที่เราจะ First Setup ให้กับ Access Point ก่อนที่เขาจะเริ่มทำงานนะครับตั้ง IP ตั้งชื่อ Access Point ก็ตรงนี้นะครับต่อมาดูสายคอนโซลนะครับของ AP 215ก็จะเป็นแบบคอนโซลปกติเลยเหมือนกับสวิตช์นะครับทั่วไปสายที่เขาใช้ก็คือจะเป็นสายอย่างนี้นะครับตัวสายคอนโซลปกติก็เสียบเข้าไปเลยที่พอร์ตของคอนโซลนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับต่อเป็น USB to serial นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับเป็น Access Point 315นะครับข้างหลังเขาก็จะมีจุกยางอย่างนี้อยู่นะครับเราก็เปิดขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็น4พินนะครับถ้าดูจะเป็น4พินแล้วก็สายที่ใช้คู่กับเขาก็คือจะเป็นสาย4พินแบบนี้นะครับเสร็จแล้ววิธีการใช้งานนะครับก็คือเราจะใช้สีดำขาวเขียวนะครับแค่นี้สีแดงไม่ใช้นะครับวิธีทำไงก็คือเอาสีดำขาวเขียวเรียงกันแบบนี้เลยแล้วก็ไปเสียบนะครับเอาสีดำอยู่พินที่จุกยางติดกับ Access Point นะครับแค่นี้นะครับส่วนสีแดงเราทิ้งไว้นะครับไม่ได้ใช้อย่างนี้ตัวต่อมานะครับก็คือ Access Point 3นะครับข้างหลังเขาจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสายเหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับเป็น Micro USB นะครับเพราะฉะนั้นสายที่ใช้คู่กับเขาก็จะเป็นสาย Micro USB แบบนี้นะครับแต่ว่าจะไม่ใช่สายชาร์จเหมือนกับของมือถือนะครับเขาจะมีการไวริ่งข้างในพิเศษก็คือตัดสาย power สีแดงออกนะครับก็คือเสียบเข้ากับรูเลยนะครับส่วนอีกข้างนึงก็จะเป็นserial to USB แบบนี้นะครับติดมากับตัวครับผมหลังจากที่เราต่อคอนโซลนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ power on ให้กับ Access Point นะครับโดยที่ Access Point แต่ละรุ่นสามารถใช้อะแดปเตอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็น PoE ก็ได้นะครับเสียบเข้ากับตัว Ethernet port นะครับในที่นี้ก็จะใช้เป็น PoE injector นะครับหลังจากที่เสียบเข้ามานะครับก็จะทำการ AP ก็ทำการบูตนะครับเราก็จะ hit enter นะครับเพื่อหยุดการเช็คซัมนะครับแล้วก็บูตการทำงานปกติเพื่อจะทำ first setup ให้กับ Access Point นะครับโดยที่ครั้งแรกเลยนะครับเราก็จะเริ่มจากการ purge เนี่ยเป็นการเอา
config เก่าๆของ access point ออกนะครับถ้าไม่ชัวร์ว่า access point มี config เก่าๆหรือเปล่าเราสามารถทำการ purge ได้นะครับหลังจากที่ purge เสร็จแล้วนะครับเซฟ1ทีนะครับไม่งั้นมันจะไม่ถือว่าการล้างสมบูรณ์นะครับหลังจากที่เราล้าง config ไปแล้วนะครับต่อมาก็คือเราจะใส่ config เข้าไปเพิ่มนะครับโดยที่ config ก็จะมีตามนี้นะครับ set environment name นะครับเป็นการตั้งชื่อให้กับ access point นะครับแล้วก็ต่อไป set IP address นะครับเป็นการตั้ง IP ให้กับ access point ครับต่อไป set net mask นะครับเป็นการตั้ง subnet และอันสุดท้ายนะครับเป็น set environment gateway IP นะครับตั้ง gateway ให้กับ IP เท่านี้ครับเรียบร้อยหลังจากตรงเนี้ยเราก็ทำการเซฟอีก1ครั้งนะครับเพื่อทำการให้มันจำค่านะครับเท่านี้ access point ของเราก็พร้อมทำงานแล้วครับต่อมานะครับหลังจากที่ access point ออนไลน์แล้วนะครับเราก็จะเข้ามาหน้าแดชบอร์ดของเขาผ่าน IP ที่เราตั้งให้เขาเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เน็ตเวิร์กของทุกคนเลยนะครับแล้วก็ในช่องแรกนี้นะครับจะเป็นเรื่องของตัวเน็ตเวิร์กก็คือเขาปล่อยสัญญาณอะไรบ้างต่อมาเป็นช่อง access point นะครับว่าในนี้มี access point คุยอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับในนี้ก็คือมี1ตัวแล้วต่อมาก็คือช่องของ client นะครับเป็นช่องที่ให้รายละเอียดว่ามี client คนไหนเข้ามาเกาะSSID อะไรเกาะอยู่บน access point ตัวไหนนะครับส่วนตัวข้างล่างจะเป็นข้อมูลโดยรวมนะครับว่าคลัสเตอร์นี้คุณภาพเป็นยังไง throughput อินเทอร์เน็ตเป็นยังไงนะครับสปีดของ client แต่ละคนเป็นยังไงนะครับถ้าเราคลิกไปที่ access point ตัวแรกนะครับก็จะมีย่อยออกมาอีกนะครับว่ากราฟของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเราคลิกไปที่ client สักคนหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเป็นยังไงดีไม่ดีต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะลองมาสร้าง access สร้าง SSID นะครับขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันก็จะเริ่มจากตัวที่นิยมกันมากที่สุดก็คือ .1x นะครับข้อดีของ .1x เนี่ยก็คือเขาต้องใช้ทั้ง user password ในการเข้ามาใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะครับก็จะมี security ที่สูงแต่ก็อาจจะแลกมาด้วยกับความใช้งานยากง่ายนะครับ 802.1x นะครับต่อมา primary usage นะครับให้เลือกเป็น employee เพราะว่าถ้าเป็น voice ก็จะเป็นSSID สำหรับพวก voice มือถือหรือว่าเครื่อง IP phone นะครับที่ใช้ wireless ได้ส่วน guest จะเป็นหน้าที่มี captive portal นะครับการใช้งานของ3อันนี้จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเราเลือกเป็น employee ไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของ advanced อันนี้จะลงรายละเอียดในบางส่วนละกันก็คือตรงนี้ transmission rate นะครับไว้ตัดว่า 2.4 และ5 กิกจะอยู่ที่ความแรงเท่าไหร่บ้างนะครับเพื่อสำหรับ tuning สัญญาณต่อมานะครับเรื่องของสมมุติว่าเราอยากจะซ่อน SSID นี้ให้เห็นเฉพาะคนที่เขาเคยเกาะมาแล้วส่วนคนใหม่ๆเข้ามาเขาจะไม่เห็นบนคอมพิวเตอร์นะครับก็คือไปที่ SSID แล้วก็ Hide นะครับ Hide ก็คือแค่ซ่อนไว้แต่ว่ายังใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อยู่ปกตินะครับต่อมาเป็นตัวของ VLAN นะครับ VLAN ก็จะมี management 2 แบบนะครับเป็น virtual controller manage ก็คือ access point cluster เนี้ยจะเป็นคนแจก IP ให้นะครับแล้วก็ network assign ก็คือเราจะ assign เข้าไปที่ VLAN ต่างๆก็จะมีคนแจก DHCP ตาม VLAN นั้นๆนะครับโดยที่ VLAN ก็เลือกได้อีกว่าจะทำเป็น static นะครับใส่ไปเลยกี่ VLAN ID นะครับแล้วก็ dynamic ก็คือใส่ไปเลยว่าอยากจะได้ VLAN อะไรบ้างนะครับต่อมานะครับเรื่องของ security ก็จะมีตั้งแต่ open นะครับ
Open ก็คือเป็น SSID ที่เข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้อง Authent อะไรทั้งสิ้นนะครับหรือว่าอยากจะให้เขาทำ Mac Authent ในตัวนี้ก็ได้นะครับต่อมา Personal ก็คือการใช้งานเหมือนกับ Wireless Router ตามบ้านนะครับแค่ใส่ Passphrase ที่ถูกต้องก็เป็น Picture Key ข้อเสียของ Picture Key ก็คือจะระบุไม่ได้เลยว่า Client คนนี้เขาเข้าเน็ตเวิร์กมาทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็เครื่องนี้ใครเป็นเจ้าของจะระบุไม่ได้นะครับต่อมาเป็น Enterprise นะครับก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น .1x นะครับแล้วก็ .1x ที่ encrypt แบบไหนนะครับรวมถึงอยากจะทำ Mac Authent ก่อนไหมก่อนที่เขาจะให้เข้ามาใช้งานนะครับสามารถทำร่วมกันได้ Authentication Server ก็คือตัวนี้สามารถไปผูกกับ Radius ได้หรือว่าจะทำ User ขึ้นมาบนตัวเองก็ได้ซึ่งในที่นี้ก็จะมี User อยู่7คนนะครับเป็น Internal Server เท่านี้ครับแล้วก็ต่อไปเป็น Access ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะมีตั้งแต่เป็น Role Base นะครับสร้างโรขึ้นมาเช่นคนนี้เป็น Marketing คนนี้เป็น Developer นะครับสามารถทำแยกโรตรงนี้ได้แล้วก็ให้เขามาใช้งานแยกกันได้นะครับรวมถึง Network Base ก็คือคนที่เข้ามาใน Network นี้ทุกคนเข้าออกอะไรได้บ้างอะไรอนุญาตอะไรไม่อนุญาตนะครับส่วน Unrestricted ก็คือเป็น allow all นะครับทำได้ทุกอย่างหลังจากที่เข้า Network นี้นะครับเสร็จแล้วครับเท่านี้เองเราก็จะได้ Network ที่เป็น .1x นะครับแล้วต่อมานะครับก็จะเป็น SSID สำหรับเคสละกันนะครับเคสเราก็เลือก primary usage เป็นเคสเลยคนนี้อยากจะ hide ด้วยไหมส่วนใหญ่เคสก็จะไม่ได้ hide ไว้นะครับแล้วก็ต่อมา VLAN นะครับเอาเข้าไปที่ VLAN 30 ก็ได้นะครับแบบนี้แล้วก็ต่อไปเป็น Captive Portal ก็ทำได้ตั้งแต่ internal ก็คือข้างในนะครับเป็น Captive Portal สำเร็จของตัว Access Point แล้วก็จะมีตั้งแต่ internal acknowledge internal authentication ก็คือต้องเลือกว่าจะให้ user password คนไหนเข้าได้บ้างนะครับเป็น Captive Portal เหมือนกันโดยที่ตอนนี้เราเลือกเป็น internal server ไว้เหมือนกับ .1x ก่อนหน้านี้เลยแต่ว่าตัวหน้าเว็บเขาก็จะเด้งเวลาที่เราเข้ามาเกาะ network นะครับแบบนี้แล้วก็ถ้าเรามี radius นะครับหรือว่า clear path ของ Aruba นะครับก็สามารถใช้ external ได้เหมือนกันชี้ไปที่หน้า proxy โทษทีครับชี้ไปที่หน้าของ radius ตัวนั้นนะครับที่เป็น captive portal ทำรองรับไว้แล้วก็เลือก captive portal profile นะครับอยากให้เขาทำ Mac Authent ด้วยไหมก็เลือกได้นะครับแล้วก็ Authentication Server นะครับก็จะเป็นอาจจะใช้เป็นของเราก็ได้นะครับแต่ให้ไปใช้ Captive Portal ข้างนอกแล้วก็กลับมาเช็ค User กับเรานะครับในที่นี้ก็จะเลือกเป็น Internal Authent นะครับแล้วก็ redirect URL นะครับก็คือหลังจากที่เขาเข้ามาแล้วอยากจะให้เข้าไปเว็บไซต์ไหนเพื่อบอกว่าเขาใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ละอาจจะเป็นเว็บไซต์ขององค์กรก็ได้นะครับส่วนเรื่อง access นะครับก็จะเป็นในส่วนของส่วนใหญ่เราก็จะทำเป็น network base นะครับก็มาดูกันว่า network base มีอะไรบ้างอย่างเช่นอาจจะให้เขาทำได้ทุกอย่างเลยในที่นี้นะครับแต่ว่ายกเว้นไว้สักอย่างหนึ่งนะครับห้ามเขาปิงนะครับห้ามใช้ ICMP ไปที่ IP 8.8.4.4 แบบนี้ก็ได้ครับห้ามเขาปิงนะครับแล้วก็ให้เขาใช้ได้ทุกอย่าง
นะครับที่เหลือสามารถ allow all ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวที่เป็น guest เราก็จะมี network guest ขึ้นมานะครับ2แบบละนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าอยากจะได้ตัวที่เป็น P-Share Key ใช้งานง่ายๆนะครับเราก็ไปปรับตรง security นะครับเป็น personal เท่านั้นเองนะครับต่อมาอันนี้เป็นภาพใหญ่นะครับสำหรับส่วนที่เป็นตัว system นะครับชื่อของ cluster เราอยากตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งได้นะครับรวมถึง virtual controller IP ก็คือเป็น IP virtual ขึ้นมานะครับเช่นเรามี access point 3 ตัวจุด10จุด20จุด30เราอยากให้เขา access เข้ามาที่ master IP ได้สักเบอร์หนึ่งเราตั้งเป็นจุด100ก็ได้นะครับจุด100เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ทำ virtual ให้กับทุกตัวไม่ว่า AP ตัวไหนเป็น master อยู่นะครับแล้วเข้าผ่านจุด100ก็จะได้ทั้งหมดนะครับข้อดีของ instant อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเองสามารถ stack กันหลายๆตัวก็ได้ทำ cluster รวมกัน10ตัว20ตัวได้แล้วAruba ไม่มีการเก็บไลเซนส์นะครับสำหรับตัว instant รวมไปถึงถ้า master นะครับมีการโดนชัตดาวน์ดับนะครับหรือสายมีปัญหาเขาจะมี master ตัวสำรองนะครับขึ้นมาช่วยกันทำงานแทนต่อไปในส่วนของ maintenance นะครับเราสามารถจะใส่ certificate ลงไปในนี้ก็ได้เพื่อทำ .NET certificate ให้ client เชื่อนะครับแล้วก็รวมไปถึงการอัปเดต firmware นะครับการ reboot AP แต่ละตัวหรือ reboot ทั้งหมดก็ได้นะครับแล้วก็การ convert instance ไปสู่ AP ธรรมดาโดยที่ใส่ IP ของ controller ตรงนี้ครับรวมถึงสุดท้ายนะครับตัว instant AP เราเองสามารถเอามาขึ้นมา manage บน cloud ได้นะครับชื่อว่า Aruba Central นะครับซึ่ง Aruba Central เนี่ยสามารถmanage AP จากหลายๆ branch ได้ซึ่งจะดีกับกลุ่ม user ที่เขาเป็น branch นะครับแล้วก็สามารถทำเรื่องของ monitoring ได้ด้วยดูสวิตช์ได้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในโอกาสต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ